กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีเด็กชายคนหนึ่งเขาทะเลาะกับพ่อแม่เพราะพ่อแม่ไม่ตามใจจึงหนีออกจากบ้านมาแต่เมื่อออกมาก็ไม่รู้จะไปไหนจึงเตร็ดเตร่ไปทั่วเมื่อออกจากบ้านมาสักพักใหญ่ไม่ได้กินอะไรก็เริ่มรู้สึกหิวเขาเห็นร้านปลาท่องโกร้านหนึ่งด้วยความหิวจึงได้เดินเข้าไปหาเฒ่าแก่ขอปลาท่องโกตัวหนึ่งเมื่อเฒ่าแก่ได้ยินแทนที่จะหยิบปลาท่องโกส่งให้เขากลับเอาแต่จ้องมองหน้าเด็กชายเหตุใดท่านไม่เอาปลาท่องโกให้ข้าสักทีล่ะก่อนไหนล่ะเงินต้องจ่ายเงินก่อนสิถึงค่อยเอาของไปข้าไม่มีเงินหรอกไม่มีเงินก็ไปเล่นที่อื่นไปจะมาเอาของไปกินฟรีๆได้อย่างไรเสียเวลาทำมาหากินของข้าแท้เมื่อเป็นเช่นนั้นเด็กชายจึงต้องเดินออกจากร้านนั้นมาด้วยความเสียใจเด็กชายเดินไปก็เห็นร้านอาหารร้านหนึ่งได้เห็นลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้าไปในร้านแล้วสั่งอาหารมากินเฒ่าแก่ขอก๋วยเตี๋ยว1 ชามได้ครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวที่สั่งน่ากินจังเลยเด็กชายเห็นว่าร้านนี้คนขายไม่เห็นมีการเก็บเงินลูกค้าเลยแต่ก็นำอาหารมาให้จึงคิดว่าร้านนี้ใจดีจังเลยให้อาหารคนกินฟรีด้วยเมื่อคิดได้ดังนั้นเด็กชายจึงได้เดินเข้าไปในร้านแล้วก็สั่งอาหารมากินเหมือนกันเฒ่าแก่ครับข้าขอก๋วยเตี๋ยว1 ชามได้ครับซึ่งก็เป็นอย่างที่คิดไว้คนขายไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆเด็กชายกินอาหารอย่างอร่อยจนอิ่มแปร่ก็ลุกจากที่นั่งจะเดินออกจากร้านพลันก็ได้ยินเสียงเจ้าของร้านตะโกนขึ้นมาว่านี่เจ้าหนูจะไปไหนเจ้ายังไม่ได้จ่ายเงินนะคิดจะชักดาบหรืออย่างไรแต่ว่าข้าไม่มีเงินเลยเจ้าเด็กเหลือขอว่าแล้วเชียวอย่างนี้ต้องจับตัวส่งทางการซะแล้วอย่าจับข้าส่งทางการเลยข้ากลัวไม่ได้ต้องดัดสันดานระหว่างนั้นนักพรตเฉินกุ้ยเซียงได้เดินผ่านมาได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจึงได้เดินแวะเข้ามาถามไถ่ด้วยความสงสัยมีเหตุอันใดอย่างนั้นหรือเฒ่าแก่อาจารย์เฉินก็เจ้าเด็กเหลือขอนี่นะสินิสัยไม่ดีริอ่านเป็นโจรกินแล้วไม่ยอมจ่ายเด็กน้อยเหตุใดเจ้าจึงไม่ยอมจ่ายล่ะก็ข้านึกว่าเฒ่าแก่ให้กินฟรีนี่นาคิดอะไรบ้าๆของมีต้นทุนใครจะให้กินฟรีง่ายๆเหตุใดเจ้าจึงคิดเช่นนั้นล่ะเด็กน้อยก็ข้าเห็นร้านอื่นหากจะคิดเงินเขาก็คิดเลยนี่นาแต่ร้านนี้กลับคิดทีหลังตั้งใจจะหลอกให้คนหลงกลหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยปากเสียตั้งแต่เด็กเลยนะเจ้านี่เด็กน้อยการคิดเงินนั้นบางครั้งก็จ่ายก่อนบางครั้งก็จ่ายทีหลังเป็นเรื่องธรรมดาหากเจ้าเอาของเขาไปอย่างไรก็ต้องจ่ายนะแต่ว่าข้าไม่มีเงินเลยเฒ่าแก่โปรดอภัยให้ข้าสักครั้งเถิดข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆเฒ่าแก่ข้าว่าเด็กน้อยคงไม่ได้ตั้งใจจะคดโกงท่านหรอกเพียงแต่ทำไปเพราะมีรู้เรื่องรู้ราวแค่นั้นเองเมื่อรู้แล้วคงจะไม่ทำผิดอีกหวังว่าท่านคงจะไม่ถือสาก็ได้เห็นว่าเจ้าเป็นเด็กไม่อยากให้เสียอนาคตเอาอย่างนี้เจ้าไปล้างชามเป็นค่าอาหารก่อนแล้วกันก็ได้ครับเมื่อทุกอย่างคลี่คลายแล้วเฉินกุ้ยเซียงก็ตั้งท่าเดินจากไปก่อนจะไปเฉินกุ้ยเซียงได้หันมาเอ่ยกับเด็กชายว่าเด็กน้อยเอ๋ยหวังว่าเจ้าจะจดจำไว้เป็นบทเรียนโลกนี้ไม่ได้ง่ายได้ทุกสิ่งล้วนมีต้นทุนมีราคาที่ต้องจ่ายทั้งสิ้นเพียงแต่จะรูปแบบไหนแค่นั้นเองครับวันนั้นหลังจากที่เด็กชายได้ล้างชามเพื่อชดใช้ค่าอาหารแล้วเขาก็ได้บทเรียนและเดินทางกลับไปที่บ้านเหมือนเดิมราคาที่ต้องจ่ายหลายปีต่อมาเด็กชายได้เติบโตเป็นชายหนุ่ม
เขาได้พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อหวังว่าจะประสบความสำเร็จเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยเขาได้พยายามเปิดกิจการมาแล้วหลายอย่างแต่ก็ยังไม่สำเร็จอย่างที่คาดหวังไว้สักทีเพราะเขาเป็นคนขี้โมโหชอบอารมณ์เสียใส่ลูกค้าและลูกน้องบ่อยๆจนลูกค้าต่างเอือมระอาไม่อยากมาอุดหนุนพี่ชายช่วยอุดหนุนของข้าหน่อยสิ ไม่เอาหรอกซื้อของร้านเจ้าติก็ไม่ได้ต่อก็ไม่ได้ถามเยอะก็ไม่ได้ ใช่ชอบโมโหให้ลูกค้าประจำอ้าวเฮ้ยนี่ซื้อก็ไปไกลๆเลยอย่ามาปากแจ๋วพออารมณ์เสียทีไรก็มักจะพานใส่ลูกน้องเป็นประจำนี่ปัดฝุ่นให้ดีๆให้ทุกซอกทุกมุมหน่อยสิเดี๋ยวของดูหมองดูเก่าคนจะไม่ซื้อครับข้าจะปัดให้ดีกว่าเดิมเจ้านี่ขับเคลื่อนด้วยการดุด่าเสียจริงๆต้องดุด่าถึงจะทำงานดีจนบรรดาลูกน้องมักจะทนไม่ไหวและขอลาออกกันเป็นประจำเท่าแก่ข้าขอลาออกอ้าวเหตุใดหย่อแย่เช่นนี้เพิ่งทำงานได้มิเท่าไหร่ก็จะลาออกเสียแล้วตามใจข้ารับคนใหม่ก็ได้มิงอในที่สุดจากนั้นไม่นานกิจการของชายหนุ่มก็ล้มไม่เป็นท่าอีกตามเคยเจ๋งอีกแล้วเหตุใดการประสบความสำเร็จมันจึงยากเย็นจังหนอสมัยเป็นเด็กท่านนักพรตเคยบอกว่าทุกสิ่งมีต้นทุนมีราคาที่ต้องจ่ายแต่ก็ไม่นึกว่ามันจะยากเย็นขนาดนี้ตอนนี้เงินทุนของข้าหมดเกลี้ยงแล้วคงต้องกลับไปทำไร่ทำนาที่บ้านนอกเหมือนเดิมเมื่อเป็นเช่นนั้นวันต่อมาชายหนุ่มจึงออกเดินทางเพื่อกลับบ้านที่บ้านนอกระหว่างที่เดินอยู่นั้นชายหนุ่มก็รู้สึกหิวขึ้นมาชักจะหิวขึ้นมาแล้วสิมาหาที่กินข้าวก่อนดีกว่าแต่ยังไม่ทันได้ไปไหนก็ได้มีโจรวิ่งราวคนหนึ่งวิ่งเข้ามากระชากเอาถุงผ้าของเขาไปอย่างรวดเร็วอ้าวเฮ้ยหยุดนะเอาของข้าคืนมาหยุดให้โง่นะสิชายหนุ่มรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากเขาพยายามวิ่งไล่ตามโจรไปอย่างสุดกำลังแต่ก็ไม่สามารถไล่โจรได้ทันจนในที่สุดก็หมดแรงจึงยอมถอดใจและนั่งลงพักเหนื่อยที่ข้างทางเหตุใดสวรรค์จึงกลั่นแกล้งข้าเช่นนี้ข้าทำดีแต่กลับเจอแต่เรื่องร้ายๆเมื่อไม่รู้จะทำเช่นไรชายหนุ่มจึงต้องเดินตัวเปล่าต่อไปโดยไม่เหลือของมีค่าติดตัวเลยแม้แต่ชิ้นเดียวชายหนุ่มเดินผ่านร้านอาหารหลายร้านแม้จะหิวจนไส้กิ่วแต่ก็ได้แต่จ้องมองเพราะไม่มีเงินจะซื้อจนเดินผ่านร้านรถเข็นขายอาหารร้านหนึ่งชายหนุ่มซึ่งหิวจนทนไม่ไหวเขาจ้องมองและครุ่นคิดอยู่สักครู่จึงได้ตัดสินใจเดินเข้าไปสั่งข้าวมากินท่านยายร้านท่านจ่ายก่อนกินหรือกินก่อนจ่ายกินก่อนก็ได้เช่นนั้นข้าขอข้าวชามหนึ่งชายหนุ่มรับข้าวจากยายแก่ซึ่งเป็นคนขายมาก็ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างตายอดตายอยากค่อยๆกินก็ได้นะพ่อหนุ่มเดี๋ยวจะติดคอชายหนุ่มหาได้ใส่ใจสิ่งที่ยายแก่พูดเอาแต่ก้มหน้าก้มตากินต่อจนข้าวหมดชามเมื่อข้าวหมดชามแล้วชายหนุ่มก็รีบวิ่งหนีออกไปทันทีโดยไม่ได้จ่ายเงินยายแก่ซึ่งเป็นคนขายไม่รู้จะทำอย่างไรจึงได้แต่ตะโกนให้คนช่วยด้วยคนกินแล้วหนีไม่ยอมจ่ายเงินชายหนุ่มวิ่งหนีไปได้ไม่ไกลก็เผอิญวิ่งผ่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงซึ่งอยู่แถวนั้นพอดีและได้ยินเสียงตะโกนของยายแก่นักพรตจึงได้เอ่ยทักชายหนุ่มขึ้นมาว่าเจ้ากินแล้วหนีอีกแล้วอย่างนั้นหรือชายหนุ่มได้ยินเสียงทักของเฉินกุ้ยเซียงก็ถึงกับชะงักทันทีท่านนักพรตท่านยังจำข้าได้อยู่อย่างนั้นหรือข้าจำได้เจ้าคือเด็กที่กินแล้วหนีเมื่อ10 ปีก่อนเจ้ายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงตนเองเลยอย่างนั้นหรือเปล่าหรอกครับข้าพยายามจะเปลี่ยนแปลงตนเองเป็นคนดีแล้วแต่มันไม่รุ่งสู้เป็นคนชั่วไม่ได้เหตุใดเจ้าจึงกล่าวเช่นนั้นชายหนุ่มได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เฉินกุ้ยเซียงฟังข้าจะทำความดีไปทำไมทำแล้วต้องเหน็ดเหนื่อยต้องลงทุนลงแรงทำชั่วดีกว่าตั้งเยอะอยากได้อะไรก็ได้มาง่ายๆที่ท่านเคยบอกว่าทุกสิ่งล้วนมีต้นทุนมีราคาที่ต้องจ่ายมิเห็นจะจริงเลยวันนี้ข้าถูกโจรวิ่งราวของมีค่าไปจนหมดคนชั่วมิเห็นต้องลงทุนอะไรเลยมีแต่ได้อย่างเดียวพ่อหนุ่มทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายทั้งนั้นเพียงแต่จะเป็นรูปแบบไหนแค่นั้นเองแต่ทำความชั่วมิเห็นมีอะไรต้องจ่ายเลยเจ้ายังจำได้หรือไม่บางสิ่งจ่ายก่อนรับแต่บางสิ่งรับก่อนจ่ายแล้วมันเกี่ยวอะไรอย่างนั้นหรือ
การทำความดีนั้นอาจต้องเหน็ดเหนื่อยต้องลำบากในทีแรกแต่ก็มิต้องมีสิ่งที่ต้องให้ชดใช้ภายหลังส่วนการทำความชั่วนั้นแม้จะได้สิ่งที่ต้องการมาโดยง่ายแต่ยังมีสิ่งที่ต้องชดใช้จากผลแห่งการกระทำที่ตามมาเจ้าลองคิดให้ดีสิการที่เป็นคนโมโหร้ายอาจทำให้คนเกรงกลัวมิอยากขัดใจแต่ก็ทำให้คนมิอยากคบค้ามิอยากอุดหนุนจุนเจือหรือการดุด่าว่ากล่าวลูกน้องอาจทำให้ทำงานดีขึ้นแต่ก็ทำให้ลูกน้องมิอยากทำงานด้วยเช่นเดียวกับการทำความชั่วก็ต้องถูกเกลียดชังต้องถูกล้างแค้นต้องหวาดกลัวจะได้รับโทษทำให้ชีวิตมิอาจสงบสุขนั่นคือราคาที่ต้องจ่ายยังไม่ทันได้พูดอะไรต่อชายหนุ่มก็ได้เหลือบไปเห็นมือปราบผู้หนึ่งเดินผ่านมามือปราบผู้นั้นเพิ่งจับโจรได้และกำลังนำตัวไปเข้าคุกซึ่งโจรผู้นั้นก็คือคนที่วิ่งราวฉกของชายหนุ่มไปเมื่อช่วงบ่ายนั่นเองตามจับมานานแล้ววันนี้จับได้เสียทีดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาและแล้วชายหนุ่มก็เริ่มคิดได้ข้าเข้าใจแล้วการทำความดีนั้นอาจต้องจ่ายก่อนที่จะได้รับผลแต่การทำความชั่วนั้นก็ต้องจ่ายเหมือนกันเพียงแต่เป็นการจ่ายทีหลังแค่นั้นเองทุกสิ่งมีราคาที่ต้องจ่ายข้าว่าข้าจะเดินในเส้นทางของความดีจะดีกว่าเพราะถึงแม้ว่าต้องจ่ายเหมือนกันแต่สบายใจกว่าเพราะจะได้ไม่ต้องกังวลใจในภายหลังเมื่อเจ้าคิดได้เช่นนั้นก็ดีแล้วขอบคุณท่านนักรถที่ช่วยชี้แนะข้าต้องรีบกลับไปขอโทษท่านยายร้านข้าวเสียก่อนแล้วและแล้วชายหนุ่มก็ได้กลับไปขอโทษยายแก่ร้านขายข้าวและขอทำงานชดใช้ค่าข้าวที่เขาได้กินไปตั้งแต่นั้นมาชายหนุ่มก็ปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่เป็นคนที่นิสัยเย็นลงมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเพิ่มขึ้นเขาได้ทำงานเก็บเงินจนเปิดกิจการได้อีกครั้งแต่คราวนี้ร้านของเขาดำเนินไปได้อย่างราบรื่นมีลูกน้องคอยช่วยงานอยู่ไม่ขาดและมีลูกค้าเพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนี่ข้าเห็นเจ้าทำงานอยู่ที่นี่มานานแล้วไม่คิดอยากเปลี่ยนที่ทำงานใหม่บ้างหรือไม่หรอกครับข้าชอบทำงานที่นี่เพราะเท่าแก่ใจดีปัญญายุทธจากเรื่องนี้ทุกอย่างในโลกล้วนมีสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้มาเสมอเพียงแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของเงินทองเสมอไปอาจอยู่ในรูปแบบแรงงานเวลาความสัมพันธ์หรือความไว้เนื้อเชื่อใจดังนั้นจึงควรยึดมั่นในการทำความดีจะดีกว่าเพราะแม้จะต้องยากลำบากในทีแรกแต่ผลที่ตามมาภายหลังมักเป็นสิ่งที่ดีทำให้ทำแล้วสบายใจผิดกับการทำความชั่วที่แม้ง่ายและสบายในทีแรกแต่ผลที่ตามมาภายหลังมักเป็นเรื่องที่ไม่ดีและไม่อาจคาดคะเนจุดสิ้นสุดได้จึงทำให้ทำแล้วมีแต่ความกังวลใจอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธอยู่มาวันหนึ่งเอาละเจ้าพ้นโทษแล้วต่อไปขอให้เจ้าออกไปชดใช้ความผิดโดยการทำแต่ความดีต่อสังคมชดใช้ความผิดอะไรอีกข้าติดคุกนี่ก็เป็นการชดใช้ความผิดไปหมดแล้วไม่ใช่หรือการติดคุกเป็นแค่ขั้นตอนที่ทำให้เจ้าเข็ดหลาบมิกระทำความผิดซ้ำอีกแค่นั้นเองเปลืองข้าวเปลืองเงินภาษีของสังคมอีกต่างหากสิ่งที่เจ้าจะชดใช้คืนให้สังคมคือสิ่งที่เจ้าจะกระทำต่อไปเมื่อออกไปจากที่นี่ต่างหากปัญญายุทธชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง